สวัสดีครับที่ร้านนี่พาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ไหมครับได้ใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้จะพาอะไรไปครับกลัวพวกเราเข้าไม่ได้เองครับที่ร้านมีสนามหญ้าอะไรอย่างงี้ไหมครับอ๋อไม่ได้จะพาไปอยู่ข้างนอกครับกลัวเพื่อนไปเผลอทานนะครับอ๋อโอเคครับไปได้ครับไปได้เอ๊ะที่ร้านผนังไม่ได้แบบทาสีฉูดฉาดแบบสีแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อกลัวเพื่อนวิ่งเอาหัวไปชนนะฮะ โอเคที่ร้านนี้ไม่มีโคมไฟระยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อไม่มีใช่ไหมอ๋อก็กลัวเขาเพื่อนไปเกี่ยวอะครับ